Hello Popcorn Slimy Meat และ Slimy ชื่อว่า Mexican Street Corn เป็ดสีขาวมีโคนมีไซรัปแล้วก็มีท็อปปิ้งต่างๆนานานะคะแล้วก็มีไม้เสียบ Mexican Street Corn เป็นอาหารตามทางถนนที่สามารถหาได้ง่ายๆเป็นอาหารทั่วไปเลยตามทางถนนนะคะพวกเม็กซิเกนก็จะเปี้ยงข้าวโพดเวลาที่เขาย่างข้าวโพดนะคะเราก็จะถามตัวเองว่าซื้อหรือไม่ซื้อแต่สุดท้ายก็จะติดข้าวโพดอยู่ในมือเราอยู่ดีสุดท้ายก็ซื้ออยู่ดีนะคะเวลาที่เขาปิ้งข้าวโพดเนี่ยกลิ่นก็จะตีจมูกเวลาฝรั่งปิ้งข้าวโพดขายนะคะก็จะมีกลิ่นหอมๆเพราะว่าเนยนมมะพร้าวกะทิพร้อมกับเครื่องเทศของเม็กซิเกนนะคะมายำน้องกันซอย Mexican Street Corn นี้นะคะจะมีกลิ่นข้าวโพดที่ตีจมูกตลอดเวลาพร้อมกับเนื้อข้าวโพดที่เหมือนจริงมากดูแล้วก็ฟินที่สุดจะบอกว่ากลิ่นข้าวโพดนี่ตีจมูกจริงๆเลยนะคะทุกคนจะต้องลองเซตไซส์นี้จะเป็นการขายแบบเซตเล็กนะคะเป็น160 ml นะคะน่ารักมากเลยบีบก็ฟินสุดๆยืดก็ฟินพอผสมน้องแล้วนะคะก็จะได้สีเหมือนข้าวโพดจริงๆเลยขอบคุณที่รับชมนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย